านผู้ชมห้องวังแสดงบรรณเผ่าแห่งนี้โดยได้เริ่มก่อสร้างอาคารและเฮือนบรรณเผ่าที่อยู่อ้อมรอบในเดือนกันยายน2ในเนื้อที่6 เฮกตาร์ที่นอนอยู่ในสวนพุทราซึ่งการวางแสดงได้จัดเป็น5ส่วนคือบอนต้อนรับแขกทางด้านหน้าทางเข้าเป็นห้องสายทุกเงาที่มีประวัติความเป็นมาโดยย่อของบรรณเผ่าวางแสดงรูปภาพแต้มและความเป็นมาของ50ชนเผ่าการวางแสดงพิธีกรรมต่างๆของบรรณเผ่าใน4กลุ่มภาษาวางแสดงเครื่องนุ่งของถือที่เป็นเอกลักษณ์ของ50ชนเผ่าอ้อมรอบด้านนอกจะเป็นเฮือนชนเผ่าประกอบมีกวนของเผ่ากระตูเฮือนไทลือเฮือนชนเผ่าอาคาเฮือนชนเผ่ามงเฮือนชนเผ่าใต้ดำเฮือนชนเผ่าภูไทยและเฮือนชนเผ่าคุโนกซึ่งการออกแบบเฮือนแต่ละชนเผ่าแม่นคนชนเผ่านั้นๆมาออกแบบก่อสร้างมาตกแต่งด้วยคนชนเผ่าของพระเจ้าเองและจะสืบต่อสร้างเฮือนบรรณเผ่าให้ครบ50ชนเผ่า